ซื้อปืนบีบีกันกระบอกแรกจะต้องใช้งบเท่าไหร่สวัสดีครับผมท็อปแอร์ซอฟครับวันนี้ผมก็จะมาช่วยมือใหม่เลือกซื้อปืนบีบีกันในตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยมีการผลิตมาหลายรุ่นหลายแบบหลายทรงแล้วจะเลือกแบบไหนดีล่ะคือมือใหม่หลายๆคนอาจจะงงก็ได้ว่าเฮ้ยกูจะเลือกแบบไหนดีวะคือมันผลิตออกมาเยอะจริงๆนะแต่เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนว่าปืนบีบีกันเนี่ยจริงๆมันมีหลายระบบสมัยนี้มีเยอะมากมีทั้งระบบแก๊สโบแบ็กระบบสปริงชักยิงระบบไฟฟ้าระบบ PTW ระบบ HPA แล้วจะเลือกตัวไหนดีล่ะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะมาหลายๆกระบอกเลยผมบอกได้เลยว่าระบบที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากที่สุดนั่นก็คือระบบไฟฟ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบนี้เป็นระบบที่ใช้งานง่ายมากแค่เสียบแบตเสียบแม็กเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วมันง่ายจริงๆอย่างที่2นั่นก็คือลูกกระสุนเยอะมากผมว่ามือใหม่หลายๆคนน่ะยังยิงไม่แม่นหรอกเพราะฉะนั้นปืนที่ยิ่งมีลูกเยอะเนี่ยยิ่งดีเหมาะมากสำหรับมือใหม่อย่างปืนระบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะจุลูกอยู่ประมาณ300นัดอย่างที่3นั่นก็คือหาร้านซ่อมง่ายอะไหล่มีเยอะของแต่งตึมอย่างปืนระบบอื่นเนี่ยหาร้านซ่อมยากแล้วก็อะไหล่หายากด้วยกว่าจะหาได้เนี่ยคือต้องสั่งเข้ามาแบบจากพวกฮ่องกงจากญี่ปุ่นเป็นเดือนเลยแต่ปืนระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ตามร้านค้าก็มีสต็อกของไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะซ่อมอะไรก็ง่ายกว่าระบบอื่น3ข้อนี้ทำให้ปืนไฟฟ้าเหมาะสำหรับมือใหม่มากที่สุดแต่เดี๋ยวปืนไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยังมีหลายรูปทรงเฮ้ยแล้วจะเลือกรูปทรงไหนดีล่ะมีทั้ง M4 P90 AK G36 ปืนทรงสงครามโลกเลือกตัวไหนดีอันนี้ที่ผมแนะนำนะปืนทรง M4 เพราะว่า1เลยเป็นปืนที่ของแต่งเยอะที่สุดมากที่สุดทั้งภายนอกและภายในจะเปลี่ยนชุดหน้าก็ได้จะเปลี่ยนชุดอัปเปอร์ก็ได้ชุดโลเวอร์ก็เปลี่ยนได้จะเปลี่ยนพันท้ายก็ได้กิ๊บมือก็มีขายคือมันเปลี่ยนได้ทุกพาร์ทเลยแต่ปืนรุ่นอื่นเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ขนาดนี้แล้วแถมยังทรง M4 เนี่ยน้ำหนักเบาคล่องตัวเหมาะสำหรับมือใหม่แล้วส่วนทรงอื่นน่ะเล่นไม่ได้เหรอจริงๆก็เล่นได้ครับอย่างเช่นทรงพวก AK มีอะไรเยอะของแต่งก็หาไม่ยากแต่ที่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะบางยี่ห้อเนี่ยทำมาจากเหล็กแท้ไม้แท้แล้วยังมีทรงอื่นอีกไหมที่แนะนำก็นอกเหนือจากนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าอะไหล่มันเริ่มหายากแล้วอย่างเช่นปืนพวกทรงสงครามโลกเนี่ยอันนี้อะไหล่หาไม่ได้เลยแทบจะไม่มีเลยก็คือถ้าเกิดเล่นมันก็เล่นได้แหละแต่พอลงสนามมันพังปุ๊บชิบหายทันทีแล้วสุดท้ายมาดูกันว่าจะซื้อปืนกระบอกหนึ่งแบบพร้อมเล่นเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ที่ผมแนะนำไปก็คือปืน M4 ไฟฟ้าราคาโดยเฉลี่ยในตลาดนะครับจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 7,000 บาทแต่ผมจะคิดราคากลางๆแล้วกัน 6,000 บาทแต่ซื้อปืนอย่างเดียวมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มันต้องมีลูกกระสุนด้วยค่าลูกอยู่ราวๆ300ค่าแบตเตอรี่700บาทที่ชาร์จแบต400บาทราคาพวกนี้มันจะสูงกว่านี้ก็ได้หรือจะต่ำกว่านี้ก็ได้อย่างอันเนี้ยที่ผมคิดมาเนี่ยก็จะอยู่ในราคากลางๆราคาทั้งหมดเนี้ยจะอยู่ที่ 7,400 บาทพูดง่ายๆว่าถ้าจะต้องการซื้อปืนบีบีกันที่พร้อมเล่นจะต้องพกเงินไปอยู่ที่ 7,000 ถึง 8,000 บาทก็จบลงไปแล้วนะครับกับหัวข้อที่ว่าซื้อบีบีกันกระบอกแรกต้องใช้งบเท่าไหร่ส่วนใน EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซื้อปืนไปแล้วควรจะทำยังไงดูแลรักษายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย